ทึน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 สวัสดีครับ The ต้นฮีโร่ชาแนลกลับมาแล้วกับวันนี้เราอีกมีเทปหนึ่งตามสัญญาแต่ก่อนที่เราจะเข้าเทปนี้นี่มันคืออะไรนี่มันคืออะไรมันคืออะไร The ต้นฮีโร่ไม่ได้มารีวิวอันนี้นะแต่วันนี้จะมาอวดเฉยๆว่าถึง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 ไม่ได้รีวิววันนี้ไปลงไปอย่าวันนี้เรามารีวิว X-Men Lego กับคอลเลกชันที่บอกเลยว่าหายากมากๆวูตึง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 อ้าวยังไม่ได้นี้เลยนะครับนี่เอามาอวดกันก่อนนี่นะครับและคอลเลกชันนี่เย้กลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับท่านผู้ชมโอเคก่อนที่เราจะเข้าสู่คลิปนี้นะครับยังไงนะครับอย่าลืมนะครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกคนรักกันชอบกันอย่าลืมนะเสียงปรบมือคือกำลังใจพวงมาลัยคือค่ารถกลับบ้านอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้รัวๆหรือคลิปไหนๆของ The ต้น Hero Channel นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งด้วยนะกริ๊งเพราะว่าเราจะได้เอากิจกรรมดีๆและข่าวสารดีๆมามอบให้ท่านผู้ชมพร้อมทั้งรางวัลต่างๆมากมายจะได้เตือนกันว่าเฮ้ยมันมีกิจกรรมขึ้นแล้วนะครับโอเคเราเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าเนาะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขออนุญาตปรับกล้องก่อนเดี๋ยวพี่จะซูมให้เห็นในส่วนของตัวที่เป็นของเล่นแล้วกันนะครับรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนี่ยังอวดไม่หมดนะท่านผู้ชมมันแน่นแล้วมันก็ล้มลงไปแล้วมันแน่นนะครับท่านผู้ชมนี่คือ Correction X-Men นะครับที่พี่พยายามที่จะประกอบทิ้งไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันเลยละกันเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเคลียร์พวกเลโก้วางที่พื้นก่อนนะครับนี่ใครจำเลโก้ของ X-Men ได้มากนะเดี๋ยวเรามาแนะนำกันทีละตัวแล้วกันเนาะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตโชว์อันนี้ก่อนนิดนึงว่าเฮ้ยข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาเครื่องบินหลบไปก่อนนะครับมันคือตัวอะไรใครจำได้มั่งตัวนี้คือ Sentinel นะครับ Sentinel นะครับเป็นหุ่นรบต้องเรียกว่าเป็นหุ่นของบริษัทTrark Industry เนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะมันเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในการตามล่าหาเขาเรียกว่าตามล่าหาX-Men ที่เป็นเหล่า Mutant ทั้งหมดนะครับประเด็นคือตัวนี้เนี่ยในหนังการ์ตูนเนี่ยนะครับมันได้ผู้ผิดในหนังของในหนังของค่ายของ Fox เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามเขาเรียกว่าตามความเป็นมิวแทนของแต่ละคนที่เข้าไปแตะนะครับแต่ในหนังนะพี่ชอบมากมันจะมีฉากหนึ่งใครเคยดูมั่งมันจะมีฉากที่ Wolverine นะครับ Wolverine นะครับไปต่อสู้กับตัวนี้นะครับว้าแล้วก็จะโดนจับปุ๊บงี้ไว้นะครับก็จะเป็นฉากออกมานะเชื่ออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเป็นฉากที่ Wolverine สู้กันกับ Sentinel นะครับซึ่งปัจจุบันมันจะมี Marvel Legends ออกในคอลเลคชันนี้นะไซส์6 inch นะครับก็คือ6นิ้วนะครับแต่วันนี้เราเอาตัวนี้มาโชว์ก่อนนะครับซึ่งคุณสมบัติของตัว Sentinel Prime เนี่ยจริงๆมันไม่มีอะไรเลยคือด้านมือฝั่งนี้เนี่ยจริงๆมันต้องมีไอ้ตัวนี้อันนึงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับเรโก้จีนะท่านผู้ชมฝั่งเนี้ยมันหายไปแล้วไอ้ฝั่งนี้มันยังมีอยู่แต่ฝั่งนี้เห็นป่ะมันหายไปแล้วนะครับซึ่งก็เป็นความเฟลที่แบบพี่เฟลมากนะครับเพราะว่าใน1กล่องเนี่ยมันต้องให้2อันแต่มันไม่ครบนะครับส่วนขาแล้วก็ตัวเนี่ยพี่ว่ามันฟินดีนะมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจริงๆถ้ามองดีๆมันเหมือนนี่เลยนะใครคิดว่ามันเหมือนไอ้นี่มั่งมาร์ควันมั่งมาร์ควันที่เป็น Marvel Legends นะครับนี่คือ Sentinel Prime ตรงนี้มันก็ไม่จริงไม่ใช่ Sentinel Prime พูดขอโทษที Sentinel Prime มันTransformer ก็คือ Sentinel ของอันนี้นะครับใน X-Men จริงๆมันดึงยางยิงนี้ได้นะเนี่ยมันทำงี้ได้นะเห็นนะนะครับแล้วก็หบมาอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ขยับไปข้างหน้าได้นะครับมันคล้ายๆปืนใหญ่ครับน้องๆนะครับตัวหัวก็ถอดได้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่ว่าเอกลักษณ์ตัวนี้มันทำมันเหมือนมากก็คือตรงที่มันทำพวกลายแล้วเขาเรียกว่า decoration นะครับลายการตกแต่งนะครับหรือ decor เนี่ยทำมาสวยมากเลยนะแล้วก็สีเนี่ยทำออกมาเหมือนเป๊ะเลยนะพี่ว่านะแต่ขาดอย่างเดียวคือพี่คิดว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นเซนติเนลอะแต่ในมุมกลับกันพอเวลาเราเทียบกับไซส์ของฟิกเกอร์ที่เป็นเลโก้นะพี่คิดว่าไซส์เนี้ยกำลังพอดีนะครับมันคล้ายๆกับสมส่วนเนาะน้องๆคิดว่าเหมือนกันไหมโอเคนี่คือเซนติเนลนะครับแต่ในฉากเนี่ยพี่ว่ามันไม่ได้สู้กันแค่นี้นะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตจัดฉากก่อนนี่นะครับจัดฉากแป๊บนึงนะครับนี่นะครับฟัวนะครับแล้วก็วูล์ฟเวอรีนนะครับนี่นะครับวูล์ฟเวอรีนจอ
แอนเกินไปนี่นะครับแล้วนั้นก็จะมีบีชอฟนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันต้องมีบีชอฟด้วยเนาะใช่ไหมน้องๆนะครับในหนังนะครับบีชอฟนะครับนี่แล้วก็จะมีอีกตัวนะครับพี่ว่ามันต้องมีตัวนี้ด้วยบีสนะครับบีสนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีพวกที่เป็นนี่ครับแกมบิดนะพี่ว่าต้องมีแกมบิดด้วยนะครับเนาะนี่นะครับน้องๆเนี่ยพี่ว่ามันเท่ดีนะแกมบิดในที่เป็นเวอร์ชัน Channing Tatum พี่ว่ากำลังถ่ายอยู่นะครับงอถึงอ้าวยังไม่ทันโดนฆ่าเลยล้มไปซะแล้วนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขออนุญาตจัดให้มันสวยๆก่อนนะครับงอนี่คือ Sentinel ปะทะ versus กับ X-Menนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอันนี้กันเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับนี่เรามาดูอันนี้กันครับน้องๆนี่เครื่องบินของ X-Men นะครับนี่เห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นอะไรที่ฟินมากสำหรับพี่นะเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับน้องๆมันสามารถเปิดเป็นห้องพลขับได้นี่เห็นไหมอ้าวห้องพลขับทำไมพลขับมันกลับด้านครับนึงนะครับน้องๆเอ้ยมันกลับด้านนะครับน้องๆแสดงว่าพี่ประกอบผิดนะครับอ๋อถูกแล้วแหละมันต้องอย่างนี้แหละนี่อย่างนี้นะครับนี่นะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะยกด้านนี้ได้พี่จะเปิดให้ดูก็จะมีห้องข้างหลังนี่เห็นไหมครับนี่นะครับเป็นที่นั่งนะครับเดี๋ยวเราลองมาประกอบกันไหมแล้วก็จะมีแต่สติ๊กเกอร์ที่เป็นเซนติเนลเห็นปะนะครับจริงๆตู้ตรงนี้มันมีเปิดได้นะน้องๆเนี่ยตู้ตรงนี้มันเปิดได้แต่พี่ไม่ได้เปิดแล้วก็มันจะสามารถยิงได้นะครับเนี่ยยิงได้นี่นะครับยิงได้แต่พี่คิดว่าพี่อย่ายิงเลยดีกว่านะครับพี่เก็บไปอย่างนี้ดีกว่านะครับมันจะสวยกว่านะเดี๋ยวก่อนนะพี่ขออนุญาตจัดนิดนึงนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะจริงๆพี่ไม่อยากให้มันยิงนะเดี๋ยวก่อนนี่ขอจัดก่อนนะนั่นไงมันยิงออกมาแล้วเนี่ยพอเวลามันยิงอ่ะมันจะเก็บลำบากไงน้องๆนะพี่ก็เลยไม่ค่อยอยากให้มันยิงนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อ้าวตัวนี้หลุดนะครับพี่ประกอบไม่แน่นเองนะครับตัวปีกเนี่ยพี่ชอบอย่างหนึ่งคือปีกมันเป็นไอพ่นแบบเนี้ยนะครับน้องแล้วก็มันสามารถพับนี้ได้เดี๋ยวพี่ทำให้ดูว้าวเห็นไหมครับเนี่ยนะครับแล้วก็นี้ได้เดี๋ยวเราลองเอาคนมาวางใส่กันดูไหมนะครับในหนังเนี่ยมันจะมีใครบ้างที่ไปนั่งก็คือจะมี Rogues นะครับแล้วก็อีกการหนึ่งก็คือตัวที่เป็น Storm นี่ Storm มาแล้วนี่ Storm นะครับ Storm จะเป็นคนขับนะครับเดี๋ยวพี่นั่งให้ Storm นั่งก่อนนี่น้องๆดูตามกันไปเลยนะครับพี่จะให้ Storm นั่งในนี้นะอ้าวทำไมล่ะนี่ Storm อย่าดื้อสิลูกนี่นะครับตรงตูดของเก้าอี้เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับที่นั่งนะครับให้ตัวฟิกเกอร์มันนั่งลงไปในตุ้มตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับปึ๊บหลังจากนั้นก็ผลักไอ้ตัวนี้ลงไปฟึบหลังจากนั้นในที่ต่อมาก็จะเป็นที่ของวูล์ฟเวอรีนหรือโลแกนนะตรงนี้ข้างหลังนะครับนี่นะครับก็จะนั่งข้างหลังกับข้างหลังตัวสตอร์มนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนี้ก่อนจริงๆเนี่ยไอตัวโลแกนนะพี่อยากให้มันถอดกรงเล็บนะครับแต่พอถอดปุ๊บมันก็จะง่อยไปเลยครับน้องนะครับพี่ว่าเปลี่ยนดีกว่าเอาตัวนี้มานั่งดีกว่านี่ตัวนี้ครับตัวนี้คือใครฟินิกซ์นะครับหรือคาร์จีนเกรย์นะครับนั่งข้างหลังละกันเนาะนี่หลังจากนั้นเราก็ไปตามไซครอปมานะครับไซครอปมานั่งข้างหลังด้วยนะครับพวกนี้จะเป็นยุคแรกๆของ X-Men นะครับนี่คือไซครอปนะครับนี่นะครับนะครับแล้วก็ฟึบเสร็จเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮึบทำไมล่ะตูดใหญ่แล้วไซครอปแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับห้องขับอะครับห้องขับยานแล้วนะพี่ก็จะเอาตัวไหนมานั่งต่อนี่พี่ว่าเอาโรกดีกว่าโรกมานั่งกับนี้นะครับแล้วก็ให้วูล์ฟเวอรีนไปอยู่ข้างนอกนะครับเนี่ยนะครับโรกมานั่งขับยานกับตัวที่เป็นสตอร์มนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นี่นะครับดูกันเลยถึงแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็วูล์ฟเวอรีนอยู่ไหนวูล์ฟเวอรีนก็จะต้องเหาะอยู่ข้างบนชัวนี่เป็นเลยเนี่ยครับท่านผู้ชมวูล์ฟเวอรีนก่อนนี่ไปเลยย่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเราใครดีเอาความเกรียงของเดดพูลไปช่วยดีกว่านี่ถึงย่อนี่ครับท่านผู้ชมพี่ว่ามันเจ๋งดีนะครับเนาะมันเอามาเกาะได้ฟึบ
นะครับได้ตัวนึงเอาตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหนดีเอาไอซ์แมนไปช่วยละกันนี่ไอซ์แมนแล้วก็เอาบีดไปช่วยด้วยช่อนะครับนี่เราก็จะบินขึ้นเครื่องไปเลยย่าบีดเขากระดิ่งหลุดนะครับนี่ยกยิงระเบิดนี่นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็จะมาสู้กับเซนติเนลฟอร์อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับพี่ว่ามันสวยดีนะเนี่ยครับคอร์เรคชันนี้จริงๆมันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่มากับคอร์เรคชันนี้คือแมกนิโตนะครับแต่แมกนิโตเวอร์ชันนั้นนะพี่แจกไปแล้วนะครับพี่ก็เลยเหลือแต่แมกนิโตเวอร์ชันนี้นะครับที่เป็นเวอร์ชันของไมเคิลฟาเบเดนนะครับก็คือคนที่เล่นเนี่ยเห็นไหมครับไมเคิลฟาเบเดนแล้วก็ตัวนี้อาจจะมาซัพพอร์ตอีกทีนึงแล้วกันเป็นตัวร้ายนะครับมาเลยนี่ใครจำได้มากอโพคาริฟนะครับแล้วเราก็ตามหาอีกตัวหนึ่งคอร์ซัสมาช่วยละกันนะครับเราตามไปไข่เหล็กมาช่วยนี่นะครับหลังนั้นเราก็ไปตามแกมบิดมานี่ครับนี่เราก็ไปตามอีกตัวมาละกันเคเบิลนะครับเคเบิลนี่ตามมันทุกตัวแล้วครับมานี่ท่านผู้ชมฮึบนี่เราตามเคเบิลมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เคเบิลนะครับเคเบิลเคเบิลมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่สุดท้ายเราไปตามใครมาดีมิสทิกนะครับมิสทิกนี่ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเซนติเนลเนี่ยสร้างมาในรูปแบบใช้พลังของมิสทิกเป็นหลักเลยนะพี่ว่ามันเจ๋งดีนะน้องๆนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเรียงก่อนนะในฉาก Day of the Future Past เนี่ยที่ใครดูนะก็คือตัว Wolverine เนี่ยเขาย้อนเวลาไปเพื่อจะไปบอกไอ้ตัวมิสทิกเนี่ยว่าอย่าไปยิงเขาไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายกันหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่เหมือนเราย้อนเวลากลับไปครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเรียงก่อนนะเดี๋ยวพี่ปรับกล้องให้มันเห็นชัดๆหน่อยแป๊บนึงนะน้องๆนี่นะครับเห็นไหมเราจะต้องการเรียงให้เห็นทุกๆตัวนะครับนะครับแล้วก็มีตัวไหนอีกมีไซร็อกไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่เคล็อกนะเคล็อกมันกระดาษนะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แล้วนะเราอย่าไปพูดถึงเขานะครับนี่นะครับอีกตัวนึงก็คือเนมอร์นะครับจริงๆเนมอร์มันอยู่ในจักรวาลของ Fantastic Four นะแต่พี่คิดว่ามันสวยพี่ก็เลยเอามาร่วมซะหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับเนมอร์เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในแก๊งอิลูมินาติด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ยนะครับอิลูมินาติคือแก๊งที่แบบเขาเรียกว่าเป็นแก๊งเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแก๊งเก็บหินสีของ Infinity Gauntlet นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งฟินไปพร้อมๆกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับน้องๆใครรักคลิปนี้อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับรักกันชอบกันนะครับอย่าลืมแชร์กับเพื่อนๆแล้วกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะกด Subscribe ด้วยนี่คือ Angel นะครับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนดีกว่าเอา Wolverine ออกเนี่ยหนึ่งนะมันจะแน่นเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอาวูล์ฟเวอรีนมาวางข้างหน้าหน่อยวูล์ฟเวอรีนนะครับนี่วูล์ฟเวอรีนแล้วก็เอาไอ้ไข่เหล็กมายืนตรงนี้หน่อยนะครับยืนให้มันเท่ๆหน่อยนะครับไข่เหล็กต้องยิงกับเคเบิลนะแล้วก็เอาตัวนี้ตัวมีปีกนะครับไปยืนตรงนี้ไม่รู้มันจะยืนได้เปล่าว้าวโคตรเจ๋งเลยน้องๆนะครับแล้วก็เนมอร์มายืนตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนี่นะครับเรายังไม่จบเรายังมีตัวนี้อีกใครจำชื่อตัวนี้ได้มั่งนี่ตัวนี้ใครจำได้มั่งครับตัวนี้คือ Nightcrawler นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายถ้าไม่มีตัวนี้เลยไม่มีคนนี้เลยก็จะไม่เกิดทีม X-Men เขาคือศาสตราจารย์ชาร์ลส์เซเวียร์เดี๋ยวเราขออนุญาตแป๊บนึงนะครับน้องๆนี่นะครับจริงๆชาร์ลพี่มีหลายเวอร์ชันนะพี่หาไม่เจอเหมือนกันหรือว่าพี่แจกไปแล้วก็ไม่รู้นะน้องๆพี่มีเวอร์ชันที่เป็นคอมิกด้วยนะท่านผู้ชมนี่นะครับนี่ก็คือหนึ่งในชาวนี่ก็เป็นหนึ่งในนี้เหมือนกันนะแต่เนี่ยพี่ให้มันใช้เหมือนใช้พลังนะครับเนี่ยชาวก็เป็นหนึ่งในจักรวาลของนี่เหมือนกันนะครับจริงๆอันนี้มันนั่งไม่ได้นะพี่ว่ามันเฟลนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตหาที่พิงให้ชาวก่อนนะครับนี่คือจักรวาลของ X-Men และเป็นคอลเลคชันที่บอกตรงๆเลยนะว่าหายากมากๆนะครับคอลเลคชันนี้หายากจริงนะครับน้องๆพี่ว่ามันเป็นคอลเลคชันที่ฟินที่สุดแล้วที่พี่เคยดูมาในหนังนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปรับเปลี่ยนก่อนใส่นี่นิดนึงนี่นะครับพี่ชอบนะครับพี่มีความรู้สึกว่ามันเท่ดีนะครับเดี๋ยวพี่ใส่นี่ก่อนนี่เป็นเหมือนกับเรือบินของแมกนีโตนะครับมันเท่ดีนี่นะครับไอหนังที่ไมเคิลฟาสเบนเดอร์เล่นนะพี่ว่ามันสนุกดีนะแต่พี่ชอบในเวอร์ชันของเอียนแมคคาร์เลนมากกว่าที่เป็น X-Men เวอร์ชันเก่าๆ
ที่ Wolverine ที่เป็น Hugh Jackman เล่นนะครับแล้วก็แล้วก็เวอร์ชันอีกอันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเย้ล้มซะงั้นนะชาวเน่นะครับนี่ใครชอบนะครับชอบคลิปนี้รักคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่สำคัญเลยกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับกดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับนี่รักกันชอบกันนะอย่าลืมนะเพราะว่าที่สำคัญเลยมันใกล้จะชาเลนจ์แล้วนะครับน้องๆเย้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขออนุญาตนะครับฝากน้องๆทุกคนไว้นะถ้าน้องทุกคนมีความฝันนะครับน้องทุกคนอยากจะเก็บของเล่นนะครับที่ดีๆนะครับสักอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับความฝันน้องอย่าให้มันสลายไปนะสิ่งสำคัญเลยนะครับของความฝันเนี่ยคือการที่เราต้องอดออมนะครับแล้วก็มุ่งมั่นเก็บเงินนะครับในสิ่งที่เราอยากได้อยากซื้อนะพี่เองไม่ได้สนับสนุนนะว่าน้องทุกคนจะต้องเก็บของจีนนะครับพี่เองไม่ได้สนับสนุนนะว่าน้องทุกคนเนี่ยต้องหาของจีนมาเล่นอย่างเดียวแต่ของจีนนะครับของจีนหรือฟิกเกอร์ของจีนหรือเลโก้ของจีนต่างๆเนี่ยมันคือทางเลือกหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีความสุขได้นะครับน้องอย่าลืมนะมันไม่ใช่หนทางที่ผิดแต่คิดว่าถ้าเราเป็นนักรีวิวมือใหม่เนี่ยเราก็เก็บของจีนก่อนนอกจะได้ไม่ได้หนักเรานะครับพี่ฝากไว้แล้วกันคือของเล่นทุกอย่างเนี่ยเอาเท่าที่เราซื้อได้นะครับเราที่กำลังทรัพย์เราซื้อได้ไม่เดือดร้อนพ่อแม่ไม่เดือดร้อนใครนะสุดท้ายนี้นะครับของเล่นที่เรารักของเล่นที่เราชอบเนี่ยถ้าเราจับมันทุกชิ้นแล้วทำให้เราหายท้อแท้เนี่ยนั่นคือของเล่นที่แท้จริงนะครับมันคือของเล่นที่ทำให้คุณรักมากที่สุดนะครับอย่าลืมฝันถึงของเล่นที่คุณรักนะครับสุดท้ายนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Theต้นฮีโร่ด้วยนะลาไปกับการหมุนโชว์ตัวนิดนึง yeah 1 2 3 4 baby ตืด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  X-Men คือทีมที่สุดยอดX-Men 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 คือตัดเขาคือมิวตันไปแล้วนะเดอะต้นฮีโร่รักทุกคน เย้ บ๊ายบาย